กียรติครับเราได้นำทุกท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อความปลอดภัยกรณียังคงนั่งประจำที่รัดสายเข็มขัดที่นั่งให้กระชับยังคงปิดสวิตช์โทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดตลอดเวลาที่ยังอยู่บนเครื่องบินงดใช้จนกว่าจะถึงตัวอาคารผู้โดยสารนั่งรอจนกว่าสัญญาณแจ้งรัดสายเข็มขัดที่นั่งดับลงและเครื่องบินได้จอดสนิทโปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระในศีรษะและตรวจนับสิ่งของรวมทั้งเอกสารการเดินทางให้เรียบร้อยก่อนลงจากเครื่องบินนะครับในนามของสายการบินแอร์เอเชียกับตันประจวบนักบินผู้ช่วยฮัสซันตลอดจนลูกเรือทุกคนต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางกับเราในวันนี้เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับทุกท่านอีกในโอกาสต่อไปครับหากท่านต้องการความช่วยเหลือหลังจากถึงตัวอาคารผู้โดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาติดต่อพนักงานภาคพื้นของเราครับสำหรับท่านผู้โดยสาร Fly Through ซึ่งเดินทางมาจากต่างประเทศและได้รับป้ายสติ๊กเกอร์ International Baggage Claim มาแล้วนะครับกรุณาคงสติ๊กเกอร์ติดป้ายสติ๊กเกอร์ไว้ในที่ที่มองเห็นชัดเจนและแสดงตัวต่อพนักงานต้อนรับภาคพื้นของเราครับสำหรับวันนี้บินคุ้มคุณภาพครบกับ AirAsia ต้องขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและสวัสดีครับ Ladies and gentlemen, we have just landed at HDY International Airport, Songkhla Province. For your safety, please remain seated, keep your seatbelt fastened, and to the fasten seatbelt sign above you has been switched off and the aircraft has come to a complete stop. Please ensure that your mobile phone and all electronic devices are remaining off. You may turn it on and use it again when you reach the main terminal buildings. Do take care when opening the overhead compartments before leaving the aircraft. Please check that you have all your hand luggage and travel documents with you. On behalf of AirAsia, Captain Prajwal, First Officer Hassan, and all the rest of the cabin crew, we would like to thank you for flying with us. It was a pleasure having you on board, and we hope to see you again soon. If you need any assistance upon arrival, please contact our ground staff for fly-through guests traveling from overseas with international baggage claim. Please ensure that your stickers are clearly visible and identify yourself to our ground staff upon disembarkation. Once again, thank you for flying with AirAsia, and we wish you a pleasant stay in HDY. ขอบคุณครับ and goodbye.